พี่ครับบานนะครับไม้นี่ครับไม้นี่แล้วครับต้นนี้4 5 6 ดอกครับสวัสดีครับสวัสดีย่ำบายเกือบค่ำแล้วครับมาหาเลาะเบิ่งเห็ดรอบที่4ครับมันนี้ลงเห็ดปวกว่าจะได้บ่ได้ครับนี่ครับนี่ก็มาครับแม่น้องไอครับนี่ครับสวัสดีครับลืมกันครับนี่มากับมันได้ครับนี่ครับโอ้ยก็เหยียบกำลังบ้านเลยสีสาวดอกเรียกงานครับไปลืมกันตอนนะครับเนาะ3 จูม 8 3ครับคุณครับงามครับพี่น้องปีนพูนครับพี่น้องเลยเอาเสานี่ครับ3 ดอกบานหมดแล้วครับพี่ครับบานนะครับไม้นี่ครับไม้นี่แล้วครับต้นนี้4 5 6 ดอกครับตรงนี้นะครับจูงงามๆครับมันนะครับมันครับอีกคนนึงนะครับพี่น้องต้องคุณดอกนึงครับบานแล้วนี่กันครับ2 ดอกครับ3 ดอกนี่พี่น้อง1 ดอกครับเกิดขึ้นจ้าเอ๋ถ้าดอกนึงมาเมนูครับน้องเอ้ยจุ่มครับคำน้ำมือแห้งครับนี่ครับคำมือเดี๋ยวเวียนหุ่นครับฟ้าห้องได้ฝนสิตกครับครับพี่น้องนี่นะครับเดี๋ยวเห็นวันนี้ครับบานหมดแล้วครับมันมืดครับไฟสวยครับ
ก็เข้มมุดเลย กำลังอนุบาลทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเอ้ยจงไว้กับบ่ยังครับฝุ่นครับเต็มอยู่ครับเพื่อนครับนี่ครับนี่ครับแม่นครับฝุ่นทั้งเทิงเต็มอยู่ครับฝุ่นแม่เอาแต่อันใหญ่อันหน่อยมาแรงมาเอาหน่อยปลาห้องพี่น้องเก็บเบิดมือกับปลาเต็มตาครับหน่อยแห้งแต่กำลังแสบครับพี่น้องนิดหน่อยก็แสบครับเยี่ยมเลยนี่เอาไว้ก่อนหน่อยหมดเอาไว้ก่อนเต็มอยู่พี่น้องร่องอ่อนๆครับนี่ครับเบิ้งครับกันลงหน่อยๆเห็นบ่ครับนี่เต็มอยู่ครับอยู่งามๆครับเต็มอยู่ครับโอ้ยกุ่มเดียวกับมือเดียวเต็มกับมือปลอครับปุ่มแม่แม่นมันพวกเขาโอ้ยคุณ
นี่ก็ได้หลายเตือแล้วครับพี่น้องเด็กป่นหนึงนะครับนี่ครับไอ้ถึงบักเดือยไก่ไปให้ฝากลูกสาวน้องไอ้ครับ นี่ก็เฮ็ดกระเบื้องครับประมาณครึ่งตาเนี่ยนะครับมันนะพี่น้องจังใดมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนนะเขาเนาะจังใดก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามาชมคลิปช่องไอพาสนุกด้วยครับเด้อจังใดก็ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ ค่ะ